กาดแต้มแต่อีกฝั่งที่เขาเห็นด้วยกับการกระทำของเด็กเขาก็ต้องเห็นดีเห็นงามซึ่งแน่นอนว่าการช่วยเหลือมันก็คือการยุยงส่งเสริมถามว่าจะจบเมื่อไหร่ก็ตายกันไปข้างเกมนี้เพียงแต่ว่าฝั่งไหนจะมีอำนาจมากกว่าตราบใดที่ยังมีคนยึดถือสิ่งหนึ่งสิ่งใดไว้และยังมีผู้ต้องการเปลี่ยนแปลงการต่อต้านนั้นก็จะไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นไม่สำคัญว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนเพราะว่ากรรมไม่ว่าจะกรรมดีหรือกรรมชั่วไม่เคยที่เรามาแล้วหยุดขายมาแตงโมหยุดขายมาแตงโมมาแล้วมาแตงโม
เส้นครับในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรางค์และทรงเจริญเทียนรุ่งที่ทรงพระราชอุทิศถวายพระราชทานเป็นจุดบูชาตลอดเป็นพระราชทานต่างๆเนื่องในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลวันมาฆบูชาจำนวน7 วันได้แก่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดบวรนิเวศวิหารจมะดอกพุทธศิวรารามวัดราชบพิตรมหาศรีมารามวัดราชประดิษฐ์มหาศรีมารามกรุงเทพมหานครและวัดนิเวศธรรมราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเวลา 8:01 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณบริเวณด้านหน้าพระที่นั่งอัมพรพระราชวังดุสิตทรงประกอบพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนพุทธศักราช เป็นพระป้าย
โดยที่พ่อเนี่ยคุณแม่ต้องอดทนมากเลยโดยเฉลี่ย2 ชั่วโมงต้องมาเบรกคุณแม่หลายท่านจะร้องไห้ทั้งคุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องหลับนอนทีเดียวละให้ตั้งรับไว้ดีๆถ้าเป็นท้องแรกนี่จะออกช้านิดหนึ่งแต่ท้องหลังมันก็จะออกเร็วหน่อย